โตขึ้นการเลือกอาหารที่มีประโยชน์เป็นสิ่งสำคัญนะคะนอกจากโปรตีนแล้ววิตามินและแร่ธาตุอย่างธาตุเหล็กก็สำคัญไม่น้อยเลยวันนี้มัมส์คุกกิ้งมีเมนูอุดมธาตุเหล็กและโปรตีนอย่างไข่นึ่งตับมาฝากค่ะเริ่มที่นำตับและไข่แดงมาผสมกันนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำซุปลงไป พอผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็นำไปนึ่งประมาณ 20 นาทีค่ะ หรือว่าเช็คดูพอให้ไข่และตับสุกก็เป็นอันใช้ได้แล้วนึ่งเสร็จก็นำออกจากรังผึ่งนะคะโรยด้วยใบตำลึงลวกสุกแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้เจ้าตัวน้อยแล้วล่ะค่ะติดตามเมนูอาหารเด็กทุกช่วงวัยได้ใน Mom's Cooking นะคะที่ Kids Kitchen Channel อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งอัปเดตคลิปของเราด้วยนะคะ